เอาละครับและอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับป๊าป๊านวัดครับขอเชิญคุณนวัดครับ ปรบมือดังๆหน่อยสิฮะกลัวอะไรฮะไม่ต้องกลัวหรอกวันนี้มาจัดเต็มนะฮะก่อนอื่นนะครับก็สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 27 ปีนะฮะก็โตขึ้นอีก1 ปีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้นแต่การจะประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้นนั้นจะต้องมีสติและมีสมาธิและมีความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเส้นทางในวงการบันเทิงมีองค์ประกอบมากมายที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะไปต่อได้ไกลแสนไกลจนกลายเป็นอาชีพทั้งชีวิตถ้าคนคนนั้นเข้าใจคำว่าศิลปะ loyalty และการเคารพซึ่งกันและกันขอให้ชาร์ลอตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้มีความเป็น professional ศิลปินขอให้เชื่อฟังผมในฐานะหัวหน้าสังกัดและการที่เราจะใช้งานชาร์ลอตเยอะเพราะเราปั้นให้ชาร์ลอตดังเราถึงต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาร์ลอตถนอมน้ำใจในการพูดจากับทีมงานและผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้เพราะว่าทุกคนหวังดีและอยากให้ชาร์ลอตเติบโตแต่ชาร์ลอตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใครแต่มีเราเป็นคนแรกจนมีหลายๆคนมากมายก่ายกองทั้งโลกก็เพราะเราขับเคลื่อนถ้ามีคนอื่นแล้วจะลืมเราไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลกเอนเตอร์เทนเมนต์ขอให้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงและขอให้ชีวิตดีขึ้นตลอดไปถ้าปรับปรุงได้แฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับ Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. เชื่อเหอะว่า อืม พูดไงดีวะ มันไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าณตรงนั้น ณตอนนั้นอะไรจะเกิดขึ้น ทุกคนนะ ทุกคนที่อยู่ณตรงนั้นน่ะ ไม่มีใครคิดหรอกว่า มันจะเกิดขึ้น ตัวพี่ฟ้าเองก็ ลึกๆในใจก็แอบ อึ้ง เช่นเดียวกัน แอบอึ้งเช่นเดียวกัน แล้วก็ทำทุกคนก็จะ
ต้องฟังกับสิ่งที่โอเคพูดมา แต่ทั้ง3 คนน่ะ หรือที่อยู่ณตอนนั้นน่ะ ก็ได้แต่ภาวนาในใจแหละเป็นกำลังใจให้ และต้องผ่านไปให้ได้ พี่ฟ้าเองนะตอนนั้นเราเองก็ทำอะไรไม่ถูกอะพูดตรงๆแต่ว่าถามว่าเป็นห่วงความรู้สึกไหมก็เป็นห่วง ได้แต่ อึ้งอยู่ อึ้งอยู่จริงๆ เพราะว่าไม่เคย คิดว่าแบบว่าโอเค ไม่คิดว่าบอสเขาก็จะแบบ ก็รู้แค่ว่าลงมาจากเวที บอสหน้าแดงมากเหมือนคนจะร้องไห้แล้วก็เดินตามพี่ฟ้ามา ว่าบอกพี่ฟ้าว่าไม่ต้องตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งหลังบ้านที่มันอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าไม่พูดดีเทลเยอะแล้วกันนั่นนี่นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนี่พี่ฟ้าก็โอเค แล้วก็เดินออกไปก็ไปเจอน้องพอดี ซึ่งก็ได้ให้กำลังใจ แล้วก็ได้แต่ให้กำลังใจจริงๆก็ให้กำลังใจแล้วก็ทุกคนมันก็เคยผ่านจุดนี้มาเนาะไม่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา มันก็อาจจะเข้าใจได้ว่าพูดไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละแต่เอาเป็นว่ามันไม่มีใครรู้ขนาดนั้นหรอกไม่มีใครรู้ขนาดนั้นจริงๆแต่ก็ถ้าทุกคนรักก็ให้กำลังใจกันเยอะๆให้กำลังใจให้ผ่านไปได้ให้ผ่านไปได้ก็ขอให้จบลงด้วยดีสุดท้ายพี่ฟ้าว่าเดี๋ยวมันก็จบลงได้ด้วยดีใจเย็นๆเพราะว่าบางทีบางอย่างเป็นไฟกับไฟถ้าเจอกันก็คือพี่ฟ้าว่าพังจริงๆดีที่สุดบางทีการปกป้องของเราอ่ะมันจะเป็นการทำร้ายทางอ้อมเชื่อพี่ฟ้าเถอะการปกป้องที่เราเอาเป็นว่าเราปกป้องไปในทางที่บวกแล้วให้กำลังใจที่ดีที่สุดดีกว่าแล้วมันจะผ่านไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันผ่านมาแล้วแล้วก็หลังจากวันนี้ไปก็คงจะทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นไม่มีอะไรจริงๆเพราะว่าไม่พูดก็หาว่าไม่เป็นห่วงอิกนอนั่นนี่นู่นนี่นั่นคือจริงๆอ่ะมันไม่มีใครอิกนอหรอกเอาจริงๆลงมาพี่ฟ้าเจอน้องพี่ฟ้าก็มีการกอดให้กำลังใจพูดคุยกันแล้วเรียบร้อยก่อนที่จะออกมาจากตรงนั้นแต่พี่ฟ้าแค่ไม่จำเป็นจะต้องมาทำต่อหน้าทุกคนแล้วก็นั่นแหละส่วนบอสคือเอาตรงๆอ่ะพี่ฟ้าว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักชาร์ลอตหรอกพูดตรงๆเลยอันนี้พูดเลยนะเพราะว่าตอนที่ลงมาจากเวทีก็คือหน้าแดงเหมือนคนจะร้องไห้อ่ะแล้วก็มือสั่นจับพี่ฟ้าก็มือสั่นแล้วก็นั่นแหละคนเรามันมี2แบบไม่รักไม่พูดเลยปล่อยไม่สนใจเหมือนเวลาที่พี่ฟ้าเจอท็อกซิกเจอท็อกซิกแฟนถามว่าเห็นไหมเห็นแต่ปล่อยไม่ได้ให้ค่าไม่ได้อะไรอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าแต่ว่าเวลเนี้ยมันน่าจะเป็นเวลที่
คนเรามันคิดไม่เหมือนกันซะด้วยสิตอบแทนไม่ได้เขารักแหละพี่ฟ้าว่าเขารักเชื่อพี่ฟ้าเถอะหลังบ้านที่เราเห็นน่ะ บางทีเราไม่ได้เห็นทุกอย่างหรอกเชื่อพี่ฟ้าว่าเราไม่ได้เห็นทุกอย่าง แต่หนึ่งสิ่งที่รู้เขารักแน่นอนเรื่องนี้ไม่ต้องกลัว แต่การกระทำอาจจะโมโหอะเป็นฟิลนั้นแหละเคยหลุดไหมอะเราอาจจะเคยโมโหแล้วหลุดไป อาจจะฟิลนั้น แต่พี่ฟ้าก็ ไม่ได้เข้าใจทุกอย่างหรอกแปลว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนให้ทุกๆฝ่ายขอให้ทุกอย่างจบด้วยดีแล้วปีหน้ามาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันเดี๋ยววันที่4เราก็ได้เจอกันแล้ว วันที่4เราก็ได้เจอกันแล้ว ก็มาต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกัน ทุกอย่าง ไว้ที่นี่พี่ฟ้าไม่ได้เข้าข้างใครหรอกเอาจริงๆแต่ว่า สิ่งที่ทำได้ที่สุดทำได้เท่านี้จริงๆพูดตรงๆเราไม่ใช่ว่าเราไม่เคยผ่านมาเราเคยผ่านมาแล้ว ครั้งหนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ไม่ต้องพูดแม้กระทั่งเรื่อง call center ผมก็พาไปถึงรัฐสภาทำให้ทุกอย่างจนได้เงินแล้ว ผมทำให้หมด แต่บางอย่างเนี่ยคนเรามันเริ่มลืมตัวมันก็ต้องเตือนกัน เพราะว่าเราเตือนกันหลังบ้านแล้วส่วนตัวหลายครั้งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ประจักษ์คือวันเสาร์เห็นได้ชัดเจนถึงการเล่นกีฬาแล้วไปกระแทกคนอื่นเขาแล้วทำสีหน้าที่ไม่ดีแล้วผมให้ออกมาช่วยยืนขายของนะครับเพียงแค่5 นาทีและไม่ยอมออกมาผมเดินเข้าไปพร้อมถือไมค์อยู่ในมือผมเรียกตลอดเดินเข้าไปเคาะสิ่งที่น้องพูดออกมาดังมากและดังเข้ามาในไมค์ทำให้คนในฮอได้ยินหมดลูกน้องผมได้ยินหมดคือทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนูคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันรุนแรงกับผมนะฮะมันรุนแรงกับผมคุณไปถามคนในฮอได้ว่าเขาได้ยินไหมคุณไปถามเจ้าหน้าที่ลูกน้องผมได้ยินไหมผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องพูดกับผมแบบนี้และในเมื่อเราบอกขอแรงแค่ไปยืนที่เคาน์เตอร์ขายของก็ทำงานเพื่อบริษัทยืนแค่5 นาทีมันไม่ได้เลยเหรอใครไปเรียกก็ไม่ยอมออกมาต้องให้ผมเดินไปเรียกด้วยตัวเองแล้วผมก็ถือไมค์ไปด้วยนะฮะลุกขึ้นเดินหน้าหงิกแล้วตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคนและเสียงเข้ามาในไมค์ทำไมจะต้องหนูอีกแล้วหนูทำไมจะต้องหนูคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นอย่างเงี้ยคุณคิดว่าความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไรถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริงลองใช้สมองในการคิดสินอกจากเล่นกีฬาแล้วอะนะฮะหน้าเหวี่ยงแบบนั้นซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมีมันเสียคาแรคเตอร์แล้วมาพูดกับผมแบบนี้อีกถูกไหมฮะทุกคนไปกดตะกร้าก่อนนะฮะแล้วมาพูดกับผมแบบนี้ผ่านการใส่ไมค์และออกอากาศต่อหน้าศิลปินคนอื่นซึ่งอยู่ในห้องแล้วพูดจาเหวี่ยงแบบนี้มันทำได้ยังไงนะฮะผมเป็นใครนะฮะซึ่งเขาจะเหวี่ยงมากมายไก่กองกับลูกน้องผมเนี่ยมันเป็นความลับผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะฮะตอนเย็นเวลาร้องเพลงคนเขาให้ตังค์เขาไม่ยืนรออยู่คือถ้าเราไม่รับเราก็สวัสดีเขาดีๆแล้วก็ไม่รับอย่างนี้นะฮะไม่ใช่แบบไม่รับแล้วโบกไปอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นผู้บริหารนั่งอยู่เรารู้สึกอายแล้วผมนั่งอยู่กับพี่ตุ๊กผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามเป็นอะไรผมก็บอกก็เป็นแบบนี้พอมาฝั่งนี้ก็เอาอีกอย่างเงี้ยอีกแล้วหลังจากนั้นพอคิดจะรับก็ยังมีไมค์อยู่ก็พูดไปเรื่อยดราม่าเยอะแยะหนูไม่อยากแล้วนู่นนี่นั่นพูดทำไมจะรับก็รับไม่รับก็พูดกับเขาดีๆลงไปรับได้พักหนึ่งพอรับได้พักหนึ่งประมาณสัก10 คนกระโดดขึ้นมาถอยขึ้นมากลางเวทีเงินก็ไม่อยากได้ละพูดอะไรพูดแบบนี้พูดทำไมพูดเหมือนแบบศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนมันตลกมันเยอะไปแล้วศิลปินที่ดีต้องทำคิวตามที่เราบล็อกกิ้ง
คือเราให้ร้อง2 เพลงก็จบที่2 เพลง จะพูดอะไรเราก็ไม่ได้ว่าแต่พูดในลักษณะอย่าพูดแบบนี้ อย่าพูดประชดประชัน อย่าพูดแบบไปเรื่อยไปเปื่อย แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือหลังจากจบ2 เพลงแล้วเธอไม่จบ เธอร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์มาอีกท่อนหรือ2 ท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้พี่แหวนต้องวิ่งรอบ มันร้องไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์ถ้าเขาฟ้อง2-3 แสนน้องก็ต้องจ่ายเองนะ อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย คือมันไม่มีใครทำแบบนี้ เข้าใจไหมศิลปินค่ายอื่นเขาก็ไม่ทำกัน เช่นจะร้องเพลงนี้เราไปขอลิขสิทธิ์ไว้แล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก็ร้องก็จบ ก็จะทำเองก็คิดเองก็ไปเอง มันไม่ไหวไงเข้าใจไหมมันไม่ไหวทำไมถึงต้องพูดตรงนั้น เพราะว่าการแสดงของเขาทั้งวันเสาร์มันแสดงผ่านสาธารณะ แล้วถ้าเราไม่แอคชั่นผ่านสาธารณะดูเหมือนเราเนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้ และมันจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นไหมแล้วคนอื่นจะคิดอย่างไรว่าทำไมทำแบบนี้เรายังยอมรับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจไปกดตะกร้าใครเห็นด้วยกด 1สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือตะคอกใส่ผม